สวัสดีครับผมลูกชิ้นครับผมบอยครับวันนี้เราก็จะมาสร้างงานนะครับก็คือการถ่ายโปรไฟล์นะครับสวยๆเซ็กๆเอ็กอึมๆนะฮะอึมหรือเปล่าวะอึมฮะต้องจริงหรือเปล่านิดหน่อยครับผม เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่อ่าวกระทิงนะครับผมอำเภอแหลมสิงห์นะครับผมก็เป็นอยู่ในอุทยานแหลมสิงห์นะครับจังหวัดจันทบุรีครับผมซึ่งเป็นคนจันทร์ซะเปล่านะครับแต่ไม่เคยได้มาเลยนะครับผมวันนี้นางแบบของเราพามานะครับเราเป็นคนหาสถานที่เลยนะครับผมพื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าเงียบเหงานะครับผมแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับผมอากาศดีมากๆนะครับวันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับผมแจ่มใสมากๆนะครับเดี๋ยวภาพน่าจะออกมาสวยแน่นอน จริงตั้งใจไว้ว่าจะถ่ายหลายๆแบบให้พี่น้องที่เข้ามาชมในช่องชินจังได้เลือกดูผลงานพวกเราก็จะพยายามสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับบอกต่อๆกันไปนะครับพวกเรารับถ่ายภาพถ่ายวิดีโออยู่ในโซนภาคตะวันออกนะครับว้าวใหญ่มากเป็นคลิปแรกที่เราได้มาถ่ายยังไงตะกุกตะกักไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพูดไม่ค่อยเก่งครับมีลิงด้วย ตอนนี้นะครับนางแบบของเราก็พร้อมแล้วนะครับผมที่จะโชว์ตัวหรือเปิดตัวในวันนี้น้องเขาคือ น้องปาดค่ะ ชื่อเฟซชื่อนัชชานะคะ นัชชาติดต่อได้ทางเดียวเหรอ ใช่ค่ะ เอาเบอร์ห้องได้ไหม เบอร์ห้องไม่ได้ เบอร์ห้องไม่ได้เลยเดี๋ยวคนที่บ้านว่า คีย์การ์ดมีอันเดียวค่ะ อ๋อเหรอ น้องปัดนะครับ รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้มาเป็นแบบถ่ายให้พวกพี่ ก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะวันนี้เป็นการถ่ายแบบครั้งแรกเนาะที่ดีใจที่พี่ชินแล้วก็พี่บอยนะคะ แนะนำให้แบบชวนชักชวนกันมาถ่ายเนาะครั้งแรกของลูกปัดเลยขอให้วันนี้ของผลงานออกมาดีที่สุดเลยค่ะ ๆ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูผลงานวันนี้กันว่า จะออกมาเป็นแบบไหน อ่า นะครับ คิดไว้ในใจหรือยัง คือต้องบอกตรงๆว่าวันนี้เราไม่มีสคริปต์แล้วก็ไม่มีการเตรียมตัวที่พร้อมนะครับ ก็คืออยากจะถ่ายก็มาเลย ก็มาดูกันว่าคนนี้จะได้แค่ไหนนะฮะ ครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการถ่ายทำวันนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาพและวิดีโอวันนี้ที่เรามาถ่ายกันที่ อ่าวกระทิงอุทยานแห่งเขา เขาน้ำสิง อ๋อ ค่ะ เป็นเขาแหลมสิงห์ ใช่ นะครับอำเภอแหลมสิงห์ฝากติดตามน้อง ลูกปัดค่ะ ฝากติดตามชินจัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รู้ข่าวสารของพวกเรานะครับผมพวกเราจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย